มันน่าจะเป็นไปอย่างนั้นไม่ได้ก็เลยไม่ทำไอ้ความเป็นจริงทำของพระท่านทำท่านพูดโดยมีเหตุผลทุกอย่างคือเหตุผลทุกอย่างไม่น่าจะเป็นอย่างนั้นมันจะเป็นไปได้แปลกเหมือนกันเนี่ยแปลกเหมือนกันขั้นแรกอันประมาณจะนั่งรับตาทีนี้ก็ไม่เชื่อแล้วนั่งรับตาเห็นแล้วมันจะเกิดประโยชน์อะไรมันดับตาไปหมดเลยนอกจากนั้นไปเดินจนเดินไปต้นไม้ต้นนี้เดินไปต้นนั้นเดินไปเดินไปเดินมาไม่เกี่ยวเดินถึงให้เดินไปสบายมันมีประโยชน์ได้มันคิดแต่การเป็นจริงการเดินจนนี่มันมีประโยชน์นะการนั่งสมาธิมันจะมีประโยชน์นะแต่จริตของคนเราบางคนแรงในการเดินจนบางคนแรงในการนั่งจริตของท่านเป็นเตยกันอยู่แต่เราจะพึ่งกันไม่ได้จะนั่งสมาธิอย่างเดียวไม่ได้เดินจงกรมอย่างเดียวก็พอที่ท่านสอนว่าอิริยาบถสี่การยืนการเดินการนั่งการนอนคนเราอาศัยอิริยาบถอย่างนี้อยู่แต่ว่ามันจะแรงไปที่ว่ายืนเดินนั่งนอนอะไรก็ทำไม่ได้แต่แรงนี้สีมันช้ามันเร็วมันจะค่อยๆเข้ากันในตัวของมันอย่างเราวันหนึ่งคนเดิน4 ชั่วโมงนั่ง4 ชั่วโมงนอน4 ชั่วโมงเท่าไรก็ช่างมันจะต้องจับจุดเข้าก็เป็นการยืนการเดินการนั่งการนอนเสมอการยืนเดินนั่งนอนนี่เสมอกันท่านบอกไว้ในธรรมะอิริยาบถการปฏิบัติให้มันสม่ำเสมอกันให้อิริยาบถเสมอกันอิริยาบถคืออะไรคือการยืนการเดินการนั่งการนอนให้มันเสมอคิดไม่ออกเลยให้มันเสมอนั่นก็ตรงกับว่านอน2 ชั่วโมงก็ยืน2 ชั่วโมงนั่งก็2 ชั่วโมงนะคงจะไปแบบนี้เลยมันจะมาทำดูมันไปไม่ไหวนะมันไปไม่ไหวไม่ไหวแน่นอนจะยืน2 ชั่วโมงหรือนั่ง2 ชั่วโมงเดิน2 ชั่วโมงนอน2 ชั่วโมงเรียกว่าอิริยาบถมันเสมอกันทีนี้เราฟังผิดฟังตามแบบมันผิดอิริยาบถเสมอนี้ปัญญาพูดถึงจิตของเราความรู้สึกของเราเท่านั้นไม่ใช่จะพูดทั่วไปคือทำจิตของเราเกิดปัญญาแล้วให้มันมีปัญญาให้มันสว่างไอ้ความรู้หรือปัญญาของเรานั้นแม้เราจะอยู่อิริยาบถยืนหรือเดินนั่งนอนรู้อยู่เสมอรู้อยู่เสมอเข้าใจอยู่เสมอในอารมณ์อะไรต่างๆแม้ฉันจะยืนอยู่ก็ตามจะนอนก็ตามจะเดินหรือจะยืนก็ตามเนี่ยฉันจะรู้อารมณ์อยู่เสมอกันว่าอารมณ์ทั้งหลายเหล่านี้มันจะเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาเท่านั้นแต่การพูดอย่างนี้ก็เป็นไปความรู้สึกจะรู้อย่างนั้นเป็นไปจิตใจก็ว่าเป็นอย่างนั้นเมื่อถูกอารมณ์เมื่อไรก็เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาตลอดเวลาอยู่อย่างนั้นจะยืนจะเดินจะนั่งจะนอนมันมีความเห็นอย่างนั้นเมื่อว่ามันจะรักหรือมันจะเกลียดมันก็ยังไม่ทิ้งปฏิปทาของมันรู้ของมันอยู่ไม่ความถ้าว่ามาเพ่งทุกจิตเป็นปฏิปทาเนี่ยสม่ำเสมอกันแต่ความสม่ำเสมอคือมันปล่อยวางสม่ำเสมอกันสม่ำเสมอกันนั่นเองมันปล่อยวางสม่ำเสมอกันเมื่อหากว่ามันได้อารมณ์ที่ดีตามที่เราต้องมันก็ยังไม่ดีตัวของมันเมื่อมันรู้อารมณ์ที่ชั่วมันก็ยังไม่ดีตัวของมันไม่รู้ในความชั่วไม่รู้ในความดีเป็นต้นทั้งหลายเหล่านี้มันจะตรงไปของมันอยู่เรื่อยๆอิริยาบถนี้เอาเสมอได้ถ้ามันไม่เสมอปัดมันก็เสมอได้ถ้าพูดถึงภายในไม่พูดถึงภายนอกถ้าถึงเรื่องจิตใจพูดถึงความรู้สึกทีนี้คนเรานะถ้าว่าอิริยาบถ
จิตใจมันสม่ำเสมอกันเนี่ยมันจะถูกสรรเสริญมันก็อยู่แค่นั้นมันจะถูกนินทามันอยู่แค่นั้นมันไม่ขึ้นมันไม่วิ่งลงมันอยู่อย่างนี้ก็เพราะอะไรมันรู้อันตรายรู้อุปสรรคในสิ่งทั้งหลายเหล่านี้เห็นโทษในการสรรเสริญเห็นโทษในการนินทาเสมอกันแล้วเรียกว่ามันเสมอกันแล้วอย่างนี้อันนี้เรียกว่าความรู้สึกทางในมองดูด้านในไม่มองดูด้านนอกอารมณ์ทั้งหลายนั่นถ้าเราฟังธรรมดานะถ้าอารมณ์ที่ดีจิตของเราก็ดีด้วยเราจะเรียนพร้อมกันอารมณ์ที่ไม่ดีจิตของเราก็ดีไม่ชอบเนี่ยมันเป็นอย่างนี้นี่เรื่องไอเดียแบบนั้นมันสม่ำเสมอกันแล้วมันสม่ำเสมอเพราะว่ามันรู้อารมณ์ว่ามันยึดดีก็รู้มันยึดชั่วก็รู้จักนี่ก็ยังดีกว่าแล้วเดียวแบบนี้มันสม่ำเสมอแต่มันวางไม่ได้แต่ว่ามันรู้สม่ำเสมอยึดความดีก็รู้จักเจ้าของยึดความชั่วก็รู้จักเจ้าของไอ้ความยึดเป็นนี้แหละมันเป็นสิ่งที่ไม่ใช่หนทางก็รู้อยู่เนี่ยเข้าใจอย่างนี้แต่ว่ามันทำยังไงได้เนี่ย50%เนี่ยไม่70%เลยนะมันไม่มีการปล่อยวางแต่มันรู้ว่าจะปล่อยวางตรงนี้มันจะสงบแล้วเมื่อเราพยายามทำไปเนี่ยเห็นโทษในอารมณ์ที่ว่ามันชอบใจหรือว่ามันไม่ชอบใจหรือเห็นโทษในสรรเสริญเห็นโทษในการนินทาสม่ำเสมอกันไม่มีอะไรแปลกนินทามันก็สม่ำเสมอกันสรรเสริญก็สม่ำเสมอกันเมื่อพูดถึงจิตคนในโลกนี่ถ้านินทาก็ได้ไม่ได้ดีหัวใจเราถ้าถูกสรรเสริญมันขึ้นเต้นมันเป็นอย่างนี้ตามธรรมชาติเมื่อมันรู้ตามความจริงซะแล้วเนี่ยว่าอารมณ์ที่เขานินทานั้นมันก็มีโทษอารมณ์ที่เขาสรรเสริญนั้นมันก็มีโทษจิตในสรรเสริญมันก็มีโทษจิตในการนินทามันก็มีโทษนี่มันเป็นโทษทั้งหมดทั้งนั้นถ้าเราไปหมายมั่นมันอย่างนั้นเมื่อความรู้อย่างนี้เกิดขึ้นมาแล้วมันก็จะรู้สึกอะไรถ้าไปหมายมั่นมันจะเป็นทุกข์จริงๆมันทุกข์ให้เห็นแต่ไปยึดดียึดชั่วจริงๆมันจะเป็นทุกข์ขึ้นมาแล้วก็ไม่เห็นความทุกข์นั้นได้ในความยึดทั้งหลายนั้นมันเป็นเหตุที่เราไปทุกข์ไอ้ชั่วก็จะทุกข์ดีก็จะทุกข์จับให้แน่นอย่างนี้เราเห็นโทษมาแล้วทำไมเห็นโทษมันเพราะเราเคยยึดมันมาเคยจะทุกข์มันมาอย่างนี้จึงมีโทษมันไม่มีสุขที่นี่ต้องหาทางปล่อยมันจะไปตรงไหนโน้นทางปล่อยในทางพุทธศาสนาอย่าไปยึดมั่นถือมั่นเราฟังในจบเรื่องอย่าไปยึดมั่นถือมั่นคือถ้าให้ยึดอยู่จะใหญ่มั่นเอาอีกสักดีอย่างไฟฉายนี่คืออะไรไฟฉายนี่ไปยึดมันมาซะเราจะมาดูไฟฉายเราวางจะไปนั่นยึดแบบนี้ถ้าหากว่าเราไม่ยึดเราจะทำอะไรเนี่ยจะเดินเป็นกลมก็ไม่ได้จะทำไม่ต้องยึดซะก่อนครั้งแรกเป็นตัณหาก็ว่าแต่ว่าต่อไปมันเป็นบารมีอย่างอยากมานี่ชาคโรจะมาวัดประพงก็ต้องอยากมาก่อนถ้าชาคโรไม่รู้สึกว่าอยากมาแล้วก็ไม่ได้มาแล้วโยมก็ไม่ได้มาครับใครๆจะมีความอยากจะมานี่คือมาด้วยความอยากเนี่ยเมื่อความอยากเป็นมาจากอยากยึดมั่นคือมาแล้วแต่ครับนี่คืออะไรสงสัยหรือจะยึดขึ้นมายึดขึ้นอันนี้มันไฟฉายแล้วนี่นะแล้วก็วางนี่เรียกว่ายึดแต่ว่าไม่ได้มั่นปล่อยวางรู้และปล่อยวางพูดง่ายๆก็เรียกรู้และปล่อยวางจับมาดูรู้และปล่อยวางปล่อยวางปล่อยวางใช่ไหม
อันนี้เขาสมมติว่ามันดีนี่เขาสมมติว่ามันไม่ดีรู้แล้วก็ปล่อยทั้งดีทั้งชั่วรู้หมดแต่ว่าปล่อยไม่ได้ทำด้วยความโง่ไม่ได้ยึดด้วยความโง่ยึดด้วยปัญญาอย่างนี้อันนี้อิริยาบถนี้เสนอได้ต้องเสนอได้อย่างนี้อิริยาบถนี้เสนอได้คือจิตมันเป็นทำจิตให้รู้ทำจิตให้เกิดปัญญาเมื่อจิตมีปัญญาแล้วอะไรมันเป็นเหนือสิ่งนั้นอยู่แล้วแต่จะยึดมามันจะยึดมันมีโทษยึดขึ้นมามันเหนื่อยมากยึดดีได้รู้อะไรตัวอารมณ์เกิดมาทางหูเรารู้ว่าอันนี้โลกเขาว่ามันดีตัวโลกเขาว่ามันไม่ดีตัวมันรู้ดีรู้ชั่วไอ้คนที่ไม่รู้ดีรู้ชั่วจะยึดตรงดีตรงชั่วทุกอย่างคนรู้ดีรู้ชั่วเป็นต้นไม่ได้ยึดในความดีไม่ได้ยึดในความชั่วคนที่ยึดในความดีในความชั่วนั้นก็เดียวนั่นคือคนไม่รู้ดีรู้ชั่วถ้าทางที่เรียกว่าเราทำอะไรนะตลอดที่ว่าเราอยู่ไปนี้เราอยู่ไปเพื่อประโยชน์อะไรเราทำงานอันนี้เราทำงานเพื่อต้องการอะไรแต่โลกเขาว่าทำงานอันนี้ต้องการอันนั้นเขาว่าคนมีผลถ้าสอนยิ่งไปกว่านั้นอีกทำงานอันนี้ทำอะไรไม่ต้องการอะไรทำงานไม่ต้องการอะไรโลกเขาต้องทำงานอันนี้จะต้องการอันนั้นทำงานอันนั้นจะต้องการอันนี้มีผลอย่างนี้เอาโลกีครับพระพุทธองค์สอนว่าทำงานเพื่อทำงานไม่ต้องการอะไรถ้าคนเราทำงานต้องการอะไรอยู่ในจิตทุกลองไม่ได้พอนั่งทุกข์จะมีให้ต้องการความสุขผมต้องอยู่นั้นจะตัดความอยากทุกข์เลยลองดูสิมันละเอียดกว่ากันอย่างนี้คือทำแล้วปล่อยวางมีปัญหาถามเลยก็ต้องถามว่าพราหมณ์เขาบูชายันเขาก็ต้องการสิ่งที่เขาปรารถนานั้นอยู่อย่างนั้นการกระทำเช่นนั้นของพราหมณ์นั้นยังไม่เป็นทุกข์เพราะเขามีความปรารถนาอยู่จริงครับอันนี้ครั้งแรกเราทำปรารถนามันเป็นอย่างนั้นทำไปไม่ได้ทำจนกว่าที่เรียกว่าไม่ปรารถนาอะไรแล้วทำเพื่อปล่อยวางแต่จะทำไปอันนี้ทำนี่มันเป็นปัจจัยตังมันอยู่ทุกขึ้นอย่างนี้คนเราจะทำเนี่ยทำนี่เพื่ออะไรเพื่อต้องการนิพพานนั่นแหละไม่ได้นิพพานเนี่ยต้องการอย่างนี้เพื่อให้มีความสงบจะเป็นธรรมดาแต่ว่าไม่ถูกเลยจะทำอะไรไม่ต้องการอะไรทั้งสิ้นไม่ต้องการอะไรทั้งสิ้นมันจะเป็นอะไรก็ไม่เป็นอะไรถ้าเป็นอะไรก็ทุกข์เลยที่ทำงานไม่เป็นอะไรนั่นเป็นความผิดหรือว่าแต่การก็ทำมันมีอยู่ไอ้ความว่างในตอนนี้ฟังพูดให้คนฟังไม่ดีเรื่องแต่คนทำไปจะรู้จักความว่างมีประโยชน์ไม่ใช่ว่ามันว่างในสิ่งที่ว่ามันไม่มีมันว่างในสิ่งที่มันมีอยู่เช่นไฟฉายนี่เนี่ยมันไม่ว่างเราเห็นไฟฉายเนี่ยมันว่างเพราะมีไฟฉายนี่เป็นต้นเป็นเหตุให้ว่างไม่ใช่ว่างมองดูขนาดนั้นไม่มีอะไรเลยเป็นว่างไม่ใช่อย่างนั้นอย่างนั้นคนฟังความว่างจะไม่ได้ออกเหมือนกันไม่เคยจะรู้จักดังนั้นต้องเข้าใจความว่างในของที่มีไม่ใช่แต่ความว่างในของที่ไม่มีเอาดิลองดูสิ
อย่างนี้นี่ก็ถ้าหากใครยังมีความปรารถนาอยู่อย่างตามที่บูชายันตามกันในที่บูชายันเขาต้องการอะไรอยู่มันเป็นประโยชน์มาเช็คกราบพระโอ้ยหลวงพ่อผมรดน้ำทำไมต้องการดีเนี่ยมันจะไปเข้านั่นแหละมันในพ้นทุกข์เลยมันต้องการอย่างนั้นมีทุกข์มีต้องการจะมีเหตุผลทางโลกเขาต้องการมีเหตุผลทำอันนี้เพื่อนั้นทำอันนั้นเพื่อนั้นในทางพุทธศาสนาทำไม่มีเพื่ออะไรทำเพื่ออะไรทางโลกก็ทำงานทำอะไรเรื่องมันมีเหตุผลแล้วพระองค์ท่านสอนว่าให้นอกเหตุเหนือผลจะทำอะไรปัญญาของท่านให้นอกเหตุเหนือผลให้นอกเกิดเหนือตายไปนอกเกิดเหนือทุกข์ไปแล้วคิดไปตามสิเราพิจารณาไปตามนี้เรามีที่อยู่คนเรามีที่อยู่หนีจากบ้านไปมีที่อยู่มีสัตว์ที่อยู่เพราะเราไม่เคยอยู่ในภพอยู่ในความยึดมั่นถือมั่นเป็นภพถ้าไม่ยึดมั่นถือมั่นเนี่ยก็ได้ไม่รู้จะทำอะไรที่เงียบโยมเลยไปปฏิภาณโยมอยากไปเราไม่มีอะไรเลยไม่มีอะไรบนหลังคาเนี่ยกับพื้นที่สุดข้างบนก็คือหลังคาที่สุดข้างล่างคือพื้นอันนั้นมันพบข้างบนอันนี้มันพบข้างล่างระยะที่พบทั้งสองนี่มันต่อกันว่างคนไม่รู้จักไม่มีที่อยู่อย่างนั้นจึงไม่รู้จักที่ว่างไม่เป็นที่อยู่ของคนอยู่จนกระทั่งไปรวมราคาลงมาข้างล่างไม่มีที่อยู่ระยะนี้ไม่มีอยู่ไม่มีที่อยู่เป็นว่างที่ไม่มีพบเนี่ยเราก็รู้จักว่ามันมีพบแต่ไม่มีที่อยู่ของเราที่ไม่มีพบแต่เรียกว่ามันว่างตัดเรียกว่าพระนิพพานมันว่างถอยหลังไม่ไปกลัวจะไม่เห็นลูกกลัวจะไม่เห็นหลานกลัวจะไม่เห็นอะไรทั้งนั้นอย่างนั้นเป็นยังไงให้พรญาติโยมว่าอายุวันโนสุขังพลังโยมดีใจจ้าจะอายุหลายวันนะผ่องใสมีความสุขมากๆและมีพลังหลายๆมีคนชอบใจจะพูดว่าไม่มีอะไรแล้วเลิกไม่ต้องเอาแล้วคนมาติดอยู่ในภพอย่างนั้นบอกตรงนั้นไปมันไม่ไปเลยทีเดียวอายุวันโนสุขังพลังดีแล้วอายุมันยืนนานเนี่ยวันโนให้มีวันนะผิวพรรณสวยงามมีความสุขมากๆมีอายุยืนคนอายุยืนมีผิวพรรณดีนะดีแล้วคนอายุหลายมีพลังมากๆดีไหมคนอายุมากๆมีความสุขมากๆดีไหมอายุวันโนสุขังพลังสาธุดีใจกันตรงนั้นทำสลาเลยอายุวันโนสุขังพลังดีใจนี่นะไม่ติดอยู่ในภพนี้อย่างนั้นความบูชายันเพื่อต้องการอะไรก็ต้องบูชายันเพื่อต้องการสิ่งที่เขาปรารถนาก็ต้องบูชายันของเขาอันนี้ไม่ตามที่เรามาปฏิบัตินี้ไม่ต้องบูชายันจะไม่ต้องการอะไรไม่ต้องการอะไรถ้าต้องการอะไรมันจะมีอะไรอยู่เคยทำให้ว่ามันสงบมันจบเรื่องของมันแต่พูดให้ฟังอย่างนี้ก็ไม่สบายใจนะอยากจะมาเกิดอีก
อันนั้นอีกสารพัดอย่างมันพวกปฏิบัติทั้งหลายอุบาสกเนี่ยอุบาสกแต่โกโกรู้ทั้งหลายแบบนี้อุบาสกก็ไปใกล้พระความรู้ก็ไปใกล้พระไอ้ความเห็นก็ไปใกล้พระเป็นสุปฏิปันโนอุชุปฏิปันโนยายาปฏิปันโนสามีจิปฏิปันโนให้เข้าไปใกล้พระใกล้พระก็คือใกล้พระพุทธเจ้าคือใกล้ธรรมะของท่านนั่นเองใครใกล้ธรรมะก็ได้ใกล้พระพุทธเจ้าอันนั้นให้การทำเนี่ยมากให้การเจริญเนี่ยมากใครเห็นธรรมคนนั้นเห็นเราใครเห็นเราคนนั้นเห็นธรรมพระพุทธเจ้าอยู่ตรงไหนล่ะเราคนนึกว่าพระพุทธเจ้ามาตรวจข้าพเจ้าไปแล้วพระพุทธเจ้าไปแล้วพระพุทธเจ้าคือธรรมะคือสัจธรรมไม่ได้เรื่องบางคนจึงออกปากบ่นว่าถ้าเราเกิดทันพระพุทธเจ้าเราก็จะตายเหมือนกันแหละแน่ไอ้ความโง่มันลุกออกมาอย่างนี้พระพุทธเจ้ายังมีอยู่ทุกวันนี้ใครบาปเป็นอย่างนี้พระพุทธเจ้าคือสัจธรรมสัจธรรมมันจะจริงอยู่อย่างนั้นใครจะเกิดมาก็มีอยู่อย่างนั้นใครจะตายไปก็มีอย่างนั้นสัจธรรมนี่ไม่สูญไปจากโลกเป็นอย่างนั้นมีอยู่ตลอดเวลาอย่างนั้นพระพุทธเจ้าจะเกิดมาก็มีไม่เกิดมาก็มีใครจะรู้ก็มีไม่รู้ก็มีอยู่อันนั้นมันมีอยู่อย่างนั้นฉะนั้นจึงหมายเราให้ใกล้พระพุทธเจ้าใกล้พระพุทธเจ้าเราน้อมเข้าไปโอปนิโกน้อมเข้ามาให้เราเข้าไปถึงธรรมะเมื่อไปถึงธรรมะเราก็ถึงพระพุทธเจ้าเมื่อเห็นธรรมะก็เห็นพระพุทธเจ้ามันจะหายสงสัยทั้งหมดแล้วพระพุทธเจ้าคือธรรมะธรรมะก็คือพระพุทธเจ้าเป็นอย่างนี้ถ้าพูดง่ายๆอย่างครูก็อย่างครูแต่ก่อนเป็นครูเรียนมาครั้งแรกไม่เป็นครูหรอกเป็นนายครูมาเรียนวิชาของครูสอบได้ก็เรียกว่าไปบรรจุเป็นครูเขาเรียกว่าเป็นครูจะเป็นครูเพราะอะไรเพราะวิชาของครูที่ให้นายครูเป็นครูนี่ไม่เป็นนะถ้าว่าจะได้เป็นครูนั่นก็เพราะเรียนวิชาของครูวิชาครูที่ไม่เป็นครูไม่เป็นครูเพราะวิชาของครูจะหนีไปมรณภาพไปแล้ววิชาของครูนี่เรายังมีอยู่ใครจะไปเรียนวิชาครูไปสอบวิชาครูนี่ได้ก็ยังเป็นครูอยู่คนนั้นก็ยังเป็นครูต่อไปวิชาของครูนั้นไม่เสียหายที่จะทำยังมีอยู่ในโลกมันจะทำที่ทำให้พระพุทธองค์เป็นพระพุทธเจ้าอย่างนั้นจึงเป็นเหตุพระพุทธเจ้ายังมีอยู่อย่างนี้อย่างนั้นใครปฏิบัติไปจะเห็นธรรมะเห็นพระพุทธเจ้าเดี๋ยวนี้คนอย่างนั้นมองพระพุทธเจ้าไปตรงไหนไปเลยไม่รู้จักถ้าฉันเกิดพร้อมพระพุทธเจ้าฉันก็คงจะเป็นลูกศิษย์ได้นั่นแหละจับมันไปเลยนะพูดมันดูสงบนี่เห็นไหมอันนี้ให้เข้าใจเป็นจิตที่สำคัญมากและการปฏิบัติของเราเหมือนกันอย่าไปเข้าใจว่าเราภาษาแล้วก็ถูกหรอกปฏิบัติเนี่ยไม่ได้ไอ้ความชั่วมันพูดเดียวจะไม่ฆ่าคนไม่ได้ทำหนักที่สุดแล้วไอ้ความดีพูดเดียวจะน่าคิดเดียวจะไม่ไปได้แล้วเหมือนกันให้เข้าใจอย่างนี้จะไปเข้าใจว่าฉันบวชมานานมีจะภาวนาอย่างยาไอ้กระที่มันถูกต้องเคยเราทำกรรมไอ้กรรมชั่ววูบเดียวเอานั้นไอ้ทำกรรมหนักได้เลยไอ้ความชั่ววูบเดียวยึดตัวของเรา
สาวกทุกองค์ท่านปฏิบัติมานานเมื่อมันเพียงจะได้จะถึงมันก็น่าคิดเดียวมันจะไปประมาทอย่างนั้นของเล็กๆน้อยๆอย่าไปประมาทวิยาบุตรที่เรามีอยู่นี่พยายามอย่างนั้นถึงเราไปอยู่กับพระเข้าใกล้พระพิจารณาผมจะดูจากพระเข้าใจดีๆอะไรวะคืนนี้มันจะหลายทุกข์เลยนะคนฟังธรรมจะง่วงนอนก็มีนะพระพุทธเจ้าไม่เชื่อคนง่วงนอนฟังนะให้คนดื่มตาฟังดื่มใจฟังนะ